สวัสดีครับอินต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผมกติกาการเนชั่นครับวันนี้เรามาเรื่องคาดนะครับ The Eclipse ครับผมไอพี่แอดไม่อยู่2 อาทิตย์พี่แอดแค่คนเดียวเลยแล้วพี่แอดต้องชมพี่แอดเท่าทูกเก่งมากที่มาเรื่องแบบว่าว่าใครเป็นคนแบบว่าที่ทำให้เรื่องมันเกิดนะอาถรรพ์จริงๆก็คือน้องอักของเราเป็นคนทำพี่ว่ามันมีความเพรสเชอร์ของตัวเขาเองที่เขาทำเพราะเพื่อบางอย่างมันมีเหตุผลของเขาอะทำเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเขาในรุ่นของเขาในการที่เขาลงอยู่ในตำแหน่งเนี้ยไม่อยากให้มันเกิดเรื่องอะไรไม่ดีแล้วก็ไม่อยากจะเหมือนกับแบบทำลายเพื่อนโดยตรงๆก็ไปใช้วิธีการแบบนี้แทนใช่ก็แบบพี่แอดเอาถูกแต่กำลังคิดว่าตอนแรกคิดว่าเขาทำทุกอย่างยกเว้นต้นไม้เขาก็ทำใช่ทำทุกอย่างเลยหมดเลยเหมือนซูเปอร์แมนเลยเนาะเก่งเนาะก็เลยแต่คิดว่าเขาแต่เรื่องดีกาน่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นใช่มันน่าจะเป็นครูฝ่ายปกครองชื่ออะไรนะอาจารย์เนี่ยชาดกเพราะฉันรู้สึกว่าเขามันมีพลังอำมหิตอะไรสักอย่างอยู่งั้นก็ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นกับไอ้แก๊งจำเนียนเนี่ยก็คือมาจากทั้งหมดเลยมันแต่ปล่อยรถเลยนะปล่อยรถไหลเด็กมือซึ่งมันทำให้คนตายได้ไงที่เราก็เลยเหมือนกับแบบเฮ้ยมึงทำอะไรเป็นเรื่องซีเรียสนะแต่ฉันชอบตอนที่เขาไปหาของที่ล็อกเกอร์แล้วฉันก็หลอกแบบว่าคนตัวแล้วก็ลวนลามก็เกือบจะได้แล้วพี่ยามเข้ามาฉันอารมณ์เสียแต่ใช่พอพูดถึงล็อกเกอร์ไดอารี่เขาไม่ได้เอาไปใช่ไม่รู้ใครมือขาวๆไม่รู้ชื่ออะไรนะคนนั้นน่ะน้ำโมที่อยู่ในห้องอาจจะไม่รู้สักคนน่ะหรือไม่ก็อาจารย์ไม่รู้ใครครับเป็นแบบคนนั้นที่มาเอาชาวนักเรียนในห้องสักคนนี่แหละโอเคครับมาต่อกัน EP ที่ 7ครับผมก่อนอื่นขอบคุณทาง GMTV นะครับผมแล้วก็วิวที่ทำเนชั่นได้นะครับดูกันเลยครับกับคาด EP ที่ 7ครับทันทีที่มึงพูดว่ามึงห่วงความรู้สึกคนอื่นมันหมายความว่ามึงกำลังทิ้งตัวเองไว้อะถ้าเขาจะทำอะไรมึงมึงบอกกูนะเว้ยกูจัดการให้กูได้ยินนะเว้ยเป็นคนไม่ดีถ้ากูไม่เจอกูไม่กลับกูจะนอนนี่แหละอาจจะไม่ใช่คนไหนแต่ไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะติดใจเดี๋ยวจับดึงแม่ขึ้นมาจูบเลยจ้ะรีรันให้ดูอีกรอบนึงสาแกล้งหลับไม่จุกสักทีเลยตื่นมาดึงเลยฝันไปเองฝันเหรอคิดไปเองนี่มันดูสิแล้วคือฝันเหรอเซ็งนะฉันรู้สึกดีใจพูดเป็นถล่มทลายคิดไปเองโอ๊ยแล้วผ้าห่มเขามาหมดเลยนะนอนหนาวเลยอย่าทิ้งผมไปฉันเล่นแกล้งหมุกหมิงมาได้ไหมแบบว่าเพ้อแล้วมึงอย่าทิ้งผมไปอย่าทิ้งผมไปต้องมีคนที่มันนอนข้างๆที่ดีเรื่องหมดโดนถีบแน่เลยฉันอะอย่าทิ้งผมไปอย่าทิ้งผมไปทำอะไรอ่ะดูหนังสือที่เขาอ่านอีกแล้วเขารู้อีกแล้วอ่ะยืนทำอะไรก็นี่ห้องกูจะยืนตรงไหนก็ได้ปะต้องทำอะไรเสื้อกูอะทำอะไรกูก็ซักไง กลิ่นเดียวกันเลยกลิ่นเดียวกันเลยนะมึงบ้าปะเนี่ยก็ซักพร้อมกันก็ต้องกลิ่นเดียวกันดิวะ
ชอบนะกินมึงอะ มึงนี่ตื่นมาก็กวนตีนกูเลยนะ ทีเมื่อคืนมึงร้องไห้เป็นหมาหงอยอ่ะ กูยังไม่พูดเลยนะ ร้องไห้เหรอ แล้วเมื่อคืนมึงฝันถึงใครอ่ะ เรื่องของกูไอ้อะมึงอย่าลืมที่มึงบอกกับกูนะว่ามึงจะบอกความจริงกับทุกคนว่ามึงทำอะไรลงไปบ้างอะ พี่ว่าไม่กล้าบอก กล้าบอกเหรอ กูไม่ลืมหรอก นายอักนั่นเหรอ ค่ะอาจารย์ ฉันโทรหานายอายันว่าหากันบ้านเขาไม่เจอ เขาก็บอกว่านายอักเป็นคนเอาไปค่ะ งั้นเหรอ แต่ปกติสองคนนี้เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที อาจารย์ว่านายอักจะเป็นคนเอากันบ้านของอายันไปจริงๆหรอคะ ฉันว่ามันดูแปลก เมื่อวานที่อาจารย์เดินตรวจ ทุกอย่างดูเรียบร้อยใช่ไหม ๆ ค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดี มาอีน้องอีเนียนช่วยกันหน่อยนะเช็คกันอีก โรง ที เรี นึ ยน ง นี้ก็แปลกเนาะ เดี๋ยวเรา ใช้ จะ ครู พัก ผู้ห นะ ญิงเดิน 30 ตรวจ นาที กลางคืนคนเดียว รอบสีแดงไปเช็คด้วยใช้ได้เปล่าลองเช็ค พวกแม่งทำไมไม่เขียนสักทีวะ นี่แหละฉันว่าอีคนนี้ อ่า เอา เงียบเชียร์ไอ้โม อีโน้ตบุ๊กไปอ่ะ ทำไมอาหารซุปเปอร์โลไม่เล่นพวกแม่งสักทีวะ มึงอยากให้อาถรรพ์นั้นกลับมาอีกเหรอวะ ดิ พวกมันจะได้เขียนสักทีไง มาพบครูด่วน เดี๋ยวนี้ กูมีธุระกูไปก่อนนะไอ้อามึงเชื่อปะอาหารซุปเปอร์โลต้องกลับมาอีกครั้ง ฉันว่าเดี๋ยวเข้าใจผิด เพราะอีเนี่ยจะไปทำอาถรรพ์ให้เกิดขึ้นอีก แล้วก็จะเข้าใจว่าอักเป็นคนทำเชื่อฉันไหม ไอ้เจนจะเข้าใจว่าอักเป็นคน เออ ขอโทษที่มาช้าครับอาจารย์ คุยเขาบอกเขาแม่นะ ดาดฟ้าทึเท่กว่า อาจารย์ชนิดบอกว่า การบ้านของเด็กใหม่ ติดไปกับเธองั้นเหรอ ครับ อาจารย์มีอะไรหรือเปล่าครับ เธอสนิทกับเขาแล้วเหรอ ก็นั่งติดกันน่ะ นายอายันคงยังไม่ได้ล้างสมองเธอไปใช่ไหม เขานั่งติดกันไม่ใช่หรอ ใช่ เปล่าครับ ผมยังเป็นคนเดิมครับ ดีมาก หน้าที่ของสารวัตรนักเรียนก็คือทำทุกอย่างให้สุโพโลยังคงเป็นสุโพโลอยู่ เธอคงไม่ลืม นี่อยากบริหารประเทศ สุพโล remain สุพโล ไม่อยากบริหารประเทศฉันงงมากเหมือนโลกข้างนอกไปอีกโลกหนึงไงอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ มึงจะบอกความจริงกับทุกคนเมื่อไหร่วะ จะบอกได้ยังไงไปทำเขาเกือบตาย กูขอเวลาอีกหน่อยวะ กูสัญญา กูจะบอกความจริงกับทุกคนเมื่อกูพร้อม รอนะ หรือคนที่เอาสมุดออกมาไปคือขัน ไม่น่าไม่พอตอนเรียนอยู่ด้วยกันไม่น่าใช่ ไม่แน่ อยากรู้ไงว่าจะมาทำอะไรถั่วหรือเปล่า อยากรู้ เดาใหม่แล้วนะ เออ อัดถูก หรือถั่วเป็นคนเอาไปวะ ก็ไม่แน่ วันนี้ไม่โพสต์อะไรเหรอ แม่อะไม่รู้จะโพสต์อะไรดี แล้ววันนี้นายโอเคไหม
ทั่วคุยด้วยหน่อยดิ ได้ดิ กูอยากลา ไปไหนวะ ต้องบอกอาจารย์ว่าไงวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกให้ ได้ใช่ปะ ได้ ได้นะมึง ฝุ่นเข้าตาอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ว่าจะเป่าให้ ขนตาร่วงเข้าตาอย่างเงี้ยเหรอ มึงเอาก่อนเดี๋ยวกูดูให้ ผมเข้าตาแน่เลยมั้ยเนี่ยดูคิดไม่ดีนะ คิดไม่ดีต่ออายันโดนแน่เนี่ย ว่าไงวะมึงชอบไอ้ถั่วหรือมึงชอบไอ้อักอะไรของมึงเนี่ย ผงมา กูถามถ้ามึงชอบไอ้ถั่วดูแลมันดีๆนะมันพวกชอบเก็บทุกอย่างไว้ในใจคนเดียวอ่ะ กูชอบอักได้ไหมล่ะ ถ้ากูชอบ2 คนล่ะ กูชอบ กูชอบมึง กูชอบที่มึงกล้าพูดกับกูแบบเนี้ยแต่คนที่มึงควรจะแสดงความรู้สึกด้วยอ่ะคือไอ้ถั่วไม่ใช่กูแสดงความรู้สึกอะไรของมึงวะกูไม่รู้มันคือความรู้สึกของมึงเว้ยถ้าตัวมึงไม่รู้แล้วใครจะรู้วะแล้วที่มึงถามว่ากูชอบใครอ่ะกูไม่ได้ชอบคนเดียวกับมึงแน่ๆ อุ้ย สบายใจนะ มันรู้ กูชอบภูกูไม่ชอบผัว ก็คนเดียวกันนั่นแหละ มีความสุขเหมือนกับเขารู้ว่าเขาเดาถูกแต่ชอบอักเลยนะ ทำไมคนพวกนั้นถึงคิดไม่เหมือนพวกเราวะ เราเป็นผู้คุมกฎนะเว้ยมึงคิดแบบนั้นไม่ได้ทำไมอ่ะ เอาเลยมามั่นเขาจะชอบอักก็ได้นะ จริงควบ2ก็ยังได้เลย กูไม่ได้ชอบคนเดียวกับมึงเขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ สิทธิในการประท้วงคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในสังคมประชาธิปไตยค่ะไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับพวกเรานะคะแค่เคารพสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของพวกเราก็พอค่ะใช่ค่ะ เฮ้ย เสรีภาพเชี่ยอะไรวะ พวกมึงแม่งนอกคอกอ่ะ ระวังอาถรรพ์สุภโลจะเล่นงานพวกมึงอีนานอีเนียนมึงกลัวเปล่าวะ ไม่กลัวค่ะ ถ้าพวกมึงไม่กลัวเนี่ย พวกมึงก็ไปประท้วงที่อื่นไป ไปดิอย่าไปฟังพวกมันประท้วงต่อไปเลยชูสูตรแม่งก็เพลงจะตายห่าแถมแม่งยังไม่เข้าอากาศประเทศไทยอีก ยกเลิกแม่งไปเลยใช่กูไม่อยากใส่สูตรสุภโลละกูก็ไม่ไหวแล้ว ร้อนชิบหาย ใครจะใส่ก็ใส่ กูไม่ใส่แล้ว ใช่ค่ะ เอาเสรีภาพของพวกเราคืนมา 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 สำหรับนักเรียนค่ะ หยุดรบกวนคนอื่นได้แล้ว หมดเวลาของพวกเธอแล้ว อาจารย์จะมาห้ามพวกหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่มันสิทธิขั้นพื้นฐานของพวกหนู ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ อาจารย์ ใช่ค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัย เหมาะสมกับทุกคน และมีวัฒนธรรมการพัฒนาเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ นักเรียนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในโรงเรียน และมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ และพวกเธอได้อ่านหรือเปล่าว่าเขาได้เขียนกำหนดไว้ด้วยว่า นักเรียนจะมีสิทธิตราบเท่าที่การกระทำนั้นๆไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิผู้อื่น หรือขัดแย้งกับกฎระเบียบของโรงเรียน ซึ่งเป็นไปตามกฎของกระทรวง และตอนนี้พวกเธอกำลังละเมิดสิทธิของคนอื่น ที่ได้เรียนอย่างสงบจากเสียงรบกวนของพวกเธอ และตอนนี้พวกเธอกำลังทำผิดกฎของสุภโลด้วย ใช่ไหมอาจารย์สินิใช่ค่ะ แต่พวกหนูอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของโรงเรียนนะคะ กลับเข้าไปเรียนเดี๋ยวนี้สำหรับนักเรียนยึดอุปกรณ์ของพวกนี้ให้หมดปฏิบัติขอโทษนะ
ที่หนูใส่ร้อนก็สูตรอีกค่ะ การที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่ นั่น อ ดิ ย ตอนนี้พวกประท้วงเริ่มจุดติดแล้วด้วย ถ้าระบบเขาไม่เปลี่ยนตาม คนแห่ไปเข้าร่วมกับมันเยอะสัตว์ ยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราไว้ก่อนวะ แต่เอาจริงๆนะเว้ย ถ้าตัดเรื่องอารมณ์แล้วก็ท่าทีพวกมันออกไป กูว่าเริ่มเห็นด้วยนะเว้ย เฮ้ย เราเป็นผู้คุมกฎนะเว้ยมึงคิดแบบนั้นไม่ได้ บางทีกูก็แปลกใจนะ โตมาเหมือนกัน เรียนมาก็เหมือนกันทำไมคนพวกนั้นถึงคิดไม่เหมือนพวกเราวะ ไม่เหมือนหรอกมึง มึงลองสังเกตดูดีๆดิ คนที่เขาเห็นต่างจากพวกเราอะเขามักจะอ่านหนังสือ ดูหนัง หรือไม่ก็เสพศิลปะที่มันต่างจากพวกเราเว้ย เหรอวะ You are what you eat อะ นี่เริ่มมาทฤษฎีแล้วนะ 1984 ของจอร์จ ออร์เวล หนังสือดี เหรอครับ คนเขียนคนเดียวกับเรื่อง Animal Farm เล่มที่ผู้ใหญ่บ้านเราเคยแนะนำให้อ่านอะ อ๋อ ผมเคยได้ยินข่าวอยู่ครับ นักเขียนคนเดียวกันเหรอครับเนี่ย เสาร์เนี้ยเขาจะมีจัดเสวนาเกี่ยวกับ 1984 พอดี รู้สึกว่าคนมาพูดอะจะเป็นนักเขียนไทยรุ่นใหม่ด้วยนะ ครับ ที่บอกว่าปราบมาเล่นนะ ไม่รู้สิ คนเขียนนิยาย ก็จะเป็น eye opening ไงแบบว่าให้ได้เปิดโลกทัศน์มุมมองใหม่ เนี่ยปราบจริงด้วย ซึ่ง 1984 นะคะหรือว่า 1984 เนี่ยก็เป็นนวนิยายแนวดิสโทเปียนะคะของนักเขียนชื่อดังจอร์จ ออร์เวลนะคะเป็นนวนิยายที่โด่งดังมากระดับโลกนะคะได้รับการแปลเป็นหลายภาษา แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับนักเขียนหลายๆคนนะฮะรวมทั้งนักเขียนที่เราเชิญมาร่วมเสวนาในวันนี้ด้วยสวัสดีครับคุณปราบ สวัสดีครับคุณ อยากให้คุณปราบเนี่ยได้เล่าเรื่องย่อนะครับของ 1984 ให้ท่านผู้ฟังทุกคนได้ฟังกันก่อนครับ ครับ 1984 เนี่ยมันเป็นเรื่องของเมืองในอนาคตที่รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยนะครับพยายามสอดส่องประชาชนไม่ให้มีสิทธิ์มีเสียงไม่ให้แบบมีความคิดเป็นของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะสอดส่องไม่ให้ประชาชนคิดนอกกรอบถ้าคุณทำอะไรที่ผิดจากสิ่งที่รัฐบาลต้องการปุ๊บรัฐบาลก็จะเห็นแล้วก็จะถูกเอาตัวไปทำโทษนอกจากคนของรัฐบาลแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับที่เหมือนแบบว่าคอยสอดส่องเพื่อนบ้านด้วยกันเองว่าแบบเธอทำผิดจากกฎที่รัฐบาลตั้งไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแสดงถึงความดีความชอบความจงรักภักดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่กระด้างกระเดื่องนะอะไรอย่างเงี้ยก็แทนที่รัฐบาลจะได้มาจับตาตัวเองเนี่ยรัฐบาลก็จะจับตาคนอื่นแล้วก็ทำโทษคนอื่นเขาเสียสมาธิมันนะมึงส่วนคนที่เป็นเหมือนตัวแทนของรัฐบาลซึ่งประชาชนไม่เคยเห็นหน้าเลยนะแต่ทุกคนก็จะรู้จักแล้วก็เรียกว่าอะไรพี่นอบพี่เทาแบบนอบน้อมต่อคนนี้เรียกว่า Big Brother หรือว่าพี่เบิ้มนะครับที่มาของชื่อรายการ Big Brother โรแมนติกดีปะ พูดที่อะไรของมึงเนี่ย เป็นไงอะมึงเจอหนังสือเล่มนี้เข้าไปอะเบิกเนตรเลยปะ มึงว่าชีวิตจริงเราจะมีคนที่โดนล้างสมองแบบพระเอกในหนังสือเล่มนี้เปล่าวะ มึงไง อิสัตนี่ กูเพิ่งรู้นะว่ามึงแอบอ่านหนังสือตามกูด้วยอะ มึงเลิกหลงตัวเองได้เปล่าวะ กูแค่เห็นคนเขารีวิวกันแล้วกูก็สนใจกูเลยมาอ่านแค่นั้นเอง หรอไหนอะขอดูหน่อยดิรีวิวอะ ทำไมกูต้องให้มึงดูด้วยอ่ะไออายัน อายชื่อเล่นกูชื่ออายเพื่อนทั้งห้องกูเรียกกูอายหมดละมีแต่มึงอะเรียกชื่อจริงกู ก็กูสะดวกแบบเนี้ยทำไมวะ ทำไมอะมึงไม่กล้าเรียกชื่อเล่นกูเพราะมึงกลัวใกล้ชิดกับกูเกินไปเหรอ ทำไมกูจะไม่กล้า เบ่งสู้ไปเลย ทำมา ได้ดิ ไอ้หน้าไม่อายพอใจยัง เขินกูเหรอไม่ต้องเสือก
ค่กลับบ้านเองไอ้พลไอ้สรุปว่ากูไม่ได้ไปแล้วนะเว้ยกับลูกกูกลับมาแล้วเอ้าก็ไอ้อักหลานชายมึงไงเดี๋ยวกูให้มันใส่เครื่องแบบแต่แล้วก็ไปถ่ายรูปกับมึงเลยบ้าเหอะมากๆพ่อมึงเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวแล้วไงมันเป็นความภูมิใจของที่บ้านทั้งหมดเข้าใจเลยเหมือนอารมณ์รูปสอบได้หมออันนี้ก็คือเริ่มสับสนแล้วว่าอะไรที่สิ่งที่เขาควรทำอ่ะแม่มันมานั่งทำหน้าหนักใจอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแม่ก็แค่ช่วงนี้เรียนหนักนิดหน่อยครับปีหน้าต้องเข้ามหาลัยนี่เนาะใช่สู้ๆนะลูกสู้ครับสู้ เพื่อความภาคภูมิใจของครอบครัวเราเหนื่อยแย่เลยสิลูกชายแม่นิดนึงครับถ้าเหนื่อยเกินไปก็วางมันบ้างก็ได้นะลูกแม่ขอนอนตักหน่อยดิวายโตแล้วเราอะนอนหนุนตรงหนุนตักหรือญาติดีกับคันแล้วคันก็เลยพาด้วยรู้แล้วไม่ใช่ศัตรูเราต้องเก็บศัตรูไว้ให้ใกล้ตัวที่สุดเป็นไงมึงบ้านกูหายากปะทำไมนะมึงก็ตามที่มึงส่งมาให้กูเลยอะปะเข้าบ้านกันโอเคเดี๋ยวกูหยิบกระเป๋ากันเฮ้ยฝากหยิบกระเป๋ากูด้วยดิออกทางนี้ไม่ได้นะต้องออกฝั่งนู้นขึ้นมาจะฝั่งนู้นไงไอ้วัดไอ้คันมันมาไงวะเหาะมามั้งมันดักรอหน้าโรงเรียนกับไอ้โมอ่ะบอกไม่มีกลุ่มไอ้กูทิ้งมันก็กระไรอยู่กูเลยพามาด้วยพวกมึงถามกูสักคำไม่ไว้หาเอ้ยมึงจะซีเรียสทำไมวะเพื่อนมาคบๆไม่สนุกดีหรอใช่ไหมไปนะเข้าบ้านแล้วกูเหนื่อยเห็นไหมคันมันอยู่ข้างไข่แล้วล่ะออกมามึงไม่ถ่ายวิดีโอเหรอวันเนี้ยไม่อ่ะขี้เกียจทำงานกลุ่มใช่ไหมมึงอันนี้ได้ปะวะก็ได้นะเว้ยแล้วมึงได้อะไรบ้างก็จดไว้แบบแถวนี้มันมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่แบบอยู่ริมหาดอะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้คันกับทุกคนน่ะเหม่อเฮียอะไรมองกล้องดิมึงก็ถ่ายเชียร์หนาเนี่ยไอ้วัดนี่หินมึงปะวะทำไมอ่ะหินแกนี่โอ้ไปไม่ต้องสนใจมันยังมีความเป็นนีโอจ้ะหินแกนี่ทีนี้ก็ไม่ทำงานเลยชิวนั่งเหม่อเพ้อปะปั๊มลงเอาอีกเร็วขึ้นปั๊มเร็วปั๊มเร็ว
นาคต ฉันงงยืนทำอะไรกัน ยื นะ นทำอารมณ์เหรอทำ MV เหรอเหมือนเป็นอะไรบ้าซุปเปอร์ฮีโร่กำลังจะไปกู้โลกอ่ะเมื่อกี้คือ Power Ranger เลยนะ ยังไง เดี๋ยวกูตึงเสาโอเคก็ไปผูกกับท่อนไม้ไปโอ้ยวัดใจเย็นกูอยากกินปลาหมึกอ่ะย่างเองเลยลูกๆพ่อเข้าบ้านก่อนนะ เต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจ วันดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ จ้า มีบ้านไม่นอนนะนอนเต็นท์ สวัสดีครับ คนเยอะไงภาพไม่พอแต่ห้องกว้างมากนะนอนในห้องได้ทำอะไรพกเบียร์มาได้เหรอพกเบียร์มาได้เหรอเนี่ยหยิบมายังไงดี รถเคลื่อนที่มาด้วยความเร็ว200กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไงต่อเบรกไม่ทันชน มาเดี๋ยว ซิกว่าอะไรวะหรือว่าจะเล่นเกมแบบทายคำถามปัญหาชาวอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกมึงมาเล่นเกมกันเกมอะไรวะทายสิกูเป็นใครในสุพโลจับมาคันลองไม่ใช่เพิ่งดิเจ้าของสุพโลกูจะเมื่อคนเธอเลยนะน้อยครับอาจารย์อาจารย์ชาดกใช่เหมือนนะไม่เหมือนอาจารย์ชาดกเลยโอ้ยเหมือนตายแล้วมึงทายถูกได้ไงนะไม่เหมือนอ่ะหน้ามันยังเหมือนเลยดูดีดิชดอกขนาดนี้ไม่เหมือนเดิมวะแกจะเชิดอะไรนักหนาวก็อยากรู้มาแล้วคนต่อไปเลยว่ะจับมาเซนมารีอ่ะนายคันรองคนที่ครอบครัวมีเวลาอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาอย่างดีน่าจะใช่ไม่เหมือนนี่ดูกูทำให้ดูไหนฉันผิดหวังในตัวเธอมากนะนายคันรองเป็นถึงนักเรียนห้องคิงเห็นไหมกูยังเหมือนพวกมันเลยอะไรอ่ะไม่เหมือนว่ะมาอะไรอ่ะคนต่อไปขอยืมตัวหน่อยนะเดี๋ยวต้องไปเดทแอร์ตอนไหนบ้างอาจารย์ดีกากลัวมากไม่เป็นไรนะนี่แหละใจเย็นเหรียญน่ะมี2ด้านเสมอนี่แหละอาจารย์ดีกาใช่ไหมกูเองมาเอาใครต่อดีวะไอ้วัดเดี๋ยวสันนี้กูไม่รู้อ่ะดิอะไรโชว์หน่อยอันนี้เหรอมึงนี่ว่าแต่ว่าขุดปมในใจโอ้ยแต่ว่ามึงนี่ว่ากูเหรอมึงทำไม่เป็นอ่ะแต่คลื่นแรงมากนะเมื่อกี้ตรงที่มันสัตว์ท่าเรือตรงขอบมันเป็นหินนะครับว่าสัตว์เขื่อนสัตว์แรงนะครับขอโทษนะครับนะไอจะรีบตามหาความจริงให้ได้ไอสัญญา
เดชจ่าจงบอกข้าใครหน้าตากวนตีนสุดในปัตตภีโอ้ยนโมมึงเล่นดีๆดิยายมาเอาดีเลยกำลังจะเล่นทูตออแดร์อยู่ดีเลยเนี่ยมาเกมนี้จะแหกอะไรอีกคนแรกถามมาชอบกูเปล่ามึงมีคนที่แอบชอบไหมวะกูยอมมาโอ้แล้วมึงไม่ใจเลยอ่ะเฮ้ยมันเลือกได้หรอมันต้องเลือกก่อนแล้วห้ามเปลี่ยนปะไม่เปลี่ยนได้ด้วยหรอคือถ้าไปตอบว่าจริงเลยเอาเรื่องไอ้ละมาตาโกแต่คือเวลาเขาคิดมันจะบอกว่าซึ่งว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบอาจจะจริงไงเซนซิทีฟเฮ้ยไอ้หวานว่ะมาไอ้ถั่วกูตอบมึงได้ถูกต้องถามเลยมึงจะสมัครคณะไหนต่ออ่ะเฮ้ยไอ้ตัวมึงถามเชี่ยอะไรซีเรียสชิบหายเลยเนี่ยหนังเว้ยกูมูจะสมัครเรียนหนังแล้วคณะที่พ่อแม่มึงเลือกไว้ให้อ่ะก็ช่างแม่งเลยวะนี่มันชีวิตกูเลยกูจะทำอะไรก็ได้เอาอ่ะมันก็กล้าแค่ตอนเมาแค่นั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮอนฟิล์มนะกลัวพ่อกลัวแม่เดินไอ้วะตามึงมาไอ้มันถามเป็นดีไว้เนี่ยไอ้ทำไมมึงถึงเข้ามาอะไรที่นี่วะเนี่ยจะด่าเพื่อนเฉยมึงมีเป้าหมายอะไรกันแน่ไม่ตอบดื่มจ้ะเฮ้ยมึงอยากให้อายมันแซงเราได้เดี๋ยววะตัวกระเปียกเดียวมึงแดกเหล้าเก่งอย่างวะเอาเฮ้ยกินต่อมึงอย่าแพ้มึงอย่าแพ้อายเดี๋ยววะเฮ้ยมึงอะชนกูหน่อยเปล่าเวลามันเมามันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยท่านอนนี่คือแบบไม่อยู่คนหนึ่งนอนบนบ้านไหมจุ่มมือไปตากแอร์นอนในบนบ้านมึงคิดอะไรอยู่อ่ะสมุดบันทึกเล่มนั้นอ่ะกูเอาไว้ดูต่างหน้าถึงคนที่เขาจากโลกนี้ไปแล้วอยากถ้ามึงรู้ว่าใครเอาไปอ่ะมึงบอกกูหน่อยนะ
อนแอร์ได้นะเว้ยอย่างน้อยก็กับกูมึงเคยพูดกับกูว่ามึงทำได้ไหมกูก็จะบอกกับมึงแบบเดียวกันแบบนั้นเหมือนกันได้นอนกันหรือยังหนุ่มๆนอนไปบ้างแล้วครับ เช้าขนาดนี้พ่อกับแม่จะไปไหนกันล่ะครับ ออกไปหาปลาลูกออกไปเวลานี้แหละเช้าก็กลับ เช้ามืดไง ผมขอไปด้วยได้ไหมครับ อุ้ยอย่าไปเลยลูกเดี๋ยววันนี้พ่อกับแม่ว่าจะไปลึกๆหน่อยก็พาเพื่อนลงเรือลำนี้ก็ได้ ไปกันใกล้ๆนะลองดูแม่ครับขอบคุณครับ ดูแลเพื่อนหน่อย ฉากเธอเลยเขานอนกับบนเรือแล้วก็ลอยออกไปใช่ไหมมึงนั่งดีๆนะเว้ยมีความสุขมากเลยดิดิก่อนรับมึงก็สวยเหมือนกันนะ ก็กูบอกแล้วว่าสวยก็รับคู่กับไวเวอร์ซ่าหรือเปล่ามึงจะ ที่ต้องรอนำลงไปต้องรอนำลงต้องทำยังไงด้วยหรอต้องดิสิ่งที่มึงทำมันผิดนะเว้ย มึงจะปล่อยให้คนเชื่อเรื่องอาถรรพ์อยู่แบบนี้เหรอ กูรู้เว้ยแต่กูไม่รู้กูต้องทำยังไงอ่ะกูกลัวว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิมตอนนี้มันไม่ได้มีแค่กูนะที่ตามสืบเรื่องเนี้ย มันยังมีอาจารย์สนิแกงโลกไม่ลืม ถึงกูจะไม่บอกใครเรื่องเนี้ยสักวันต้องโดนแฉอยู่ดีอ่ะกูว่ามึงสารภาพออกไปก่อนน่าจะดีกับตัวมึงที่สุดนะเว้ยอ่ะกูมีเรื่องอยากขอบคุณมึงด้วยอ่ะเรื่องอะไรวะเรื่องคืนนั้นที่กูนอนฝันร้ายไงที่มึงมานอนกอดปลอบกูมึงไม่ได้หลับอยู่เหรอไม่ได้หลับบอกแล้วไม่หลับแล้วฝันร้ายได้ไงฝันโคตรสุดเลยว่ะมึงเงียบปากไปเลยนะขึ้นเรือแล้วปะจะหนีกูเลยเหรอไปขึ้นเรือไกลอยู่นะ อย่าบอกนะว่าลำนั้นน่ะไปยังไงอ่ะ
เป็นฉันนะฉันงับแล้วตอนเนี้ยถ้านอนอยู่ตรงหน้าแค่เนี้ยฉลาดงับคุณเหรอฉันงับแล้วใครจะเข้าหาก่อนไม่ตื่นกันแล้วทั้งสองคนแล้วเนี่ยฉันว่าลืมตาพร้อมกันหรือเปล่ามันจะเอกกันไม่ใช่ว่าตื่นทั้งคู่แต่ใครจะเข้าหาก่อนคันเนี่ยเข้าหาก่อนชื่อเลยคันผีภาพเหม็นมากเลยตอนนี้เหม็นนะเนี่ยเหม็นนะเนี่ยอย่างนี้เหม็นนะเนี่ยเฮ้ยทำไปเหมือนละเมออย่างเงี้ยหรอได้หรอเขาจับมือกันอยู่ศพเขาเลยลูกหัวลูกมือจับอยู่ไงศพไปตรงไหล่แผงอกเขาเลยจ้ะจะเจอตามมาเจอพร้อมกันไหมความรู้สึกดีๆรักเบาหนีกูมาไหมอ่ะกูไม่ได้หนีกูแค่อยากมานั่งท้ายเรือน่าเมามากเลยหรอทั้งเมาเหล้าเมาเรือคุยกับกูอ่ะมองตากูดิพี่โต้ต้องมีกินบอลนายนี่ขึ้นมาบนบกแล้วฉักแม่ขับเรือผ่านนะสวยมากเลยค่ะเนี่ยถ้าจุดแบบนี้สวยมากเลยเขาเอาแสงเช้าย้อนแสงนะอย่างนี้อีกแล้วอีกทีหน้าก็ไม่ได้จูบกูจะบอกความรู้สึกของกูแล้วมึงก็บอกความรู้สึกของมึงกูไม่อยากให้มึงเจ็บตัวเพราะกูแบบนี้อีกอ่ะไม่เป็นไรมึงเจ็บแค่นี้กูทนได้อีกอย่างอ่ะกูแค่อยากปกป้องมึงนะเว้ยกุนซือกับม็อบแก๊งพวกนั้นคือนายอายันมึงออกไปจากโรงเรียนกูได้ไหมไม่ว่ามึงจะทำอะไรต่ออ่ะมึงรู้ใช่ไหมยังไงกูว่าทีมมึงเหมือนติงมันเก็ตซีตะโมนะใช่ติงมันเก็ตซีเรียสมากขึ้นน่ะ EP นี้จริงๆแล้วความรู้สึกว่ามันพูดถึงเรื่องของตัวความรู้สึกของตัวอาร์คที่มันยังรู้สึกผิดกับสิ่งที่มันทำอยู่แต่ที่มันยังไม่สามารถจะแต่มันก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดเผยความจริงกับความคือเหมือนตอนนี้อาร์คมันเป็นคนกลางไงเธอต้องเข้าใจก่อนเพรสเชอร์ก็คืออายอ่ะเห็นแหละว่าเธอเป็นคนก่อเรื่องแล้วก็พูดให้เธอรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เธอไม่ควรทำนะใจหนึ่งเขารู้สึกหรือว่าจริงๆฉันไม่ควรทำแต่พอไปเจออาจารย์ดีกาไม่ใช่อาจารย์ดีกาอาจารย์ชโดก็นี่มันหน้าที่ฉันนี่ฉันต้องทำพอกลับมาบ้านพ่อก็มาพูดที่ย้ำอีกว่ามันคือความภาคภูมิใจมันคืออยากให้ลูกทำได้ดีได้เต็มที่อีกมันเหมือนมันคือความกดดันเด็กคนหนึ่งที่มีความกดดันจากทั้งครอบครัวกดดันจากทั้งตัวเองความคาดหวังของหลายๆคนใช่มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะกล้าพูดความจริงอีกอย่างนึงคือแต่ว่าสำหรับแฮมนะเป็นพี่จะพูดความจริงไหมแฮมก็ไม่พูดนะคือทำอ่ะมันด้วยมีเหตุผลเนาะแล้วมันทำไปแล้วก็อยู่ๆเรามาทำ
เราจะมองหน้าไม่ติดทั้งคนที่เรารับคำสั่งมากับคนที่เราไปทำแยกกับเขาอ่ะมันเหมือนกับเรากลายเป็นหมาหัวเน่าเลยนะคือเราเป็นคนไม่ดีอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นตราบาปคือมันเป็นความจริงก็จริงแต่สำหรับเราคือด้วยหน้าที่ที่เรามีอยู่ด้วยภาระที่เราแบกอยู่ใช่ไหมด้วยคนอื่นที่เรากำลังทำอยู่แทนรู้สึกว่าถ้าเป็นแทนจะหาวิธีแก้เหมือนกับหาวิธีปรับแก้ไขในทางอื่นแต่ไม่ใช่บอกความจริงถ้าพี่เป็นอายพี่จะขอเขาแค่ว่ากูรู้ว่ามึงลำบากใจแต่มึงหยุดทำได้ไหมไอ้ที่มึงจะทำในอนาคตอ่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกมันไม่ควรเป็นพี่ก็จะขอเขาให้หยุดมากกว่าที่จะไปยอมรับอ่ะเพราะพี่ก็รู้สึกว่าการที่เขาให้ยอมรับอ่ะตัวเขาเดือดร้อนแน่ๆเดือดร้อนไม่พอนะมันอาจจะเป็นถ้ามันติงซีเรียสมากๆอ่ะถ้าสมมติจำเนี่ยเอาเรื่องอ่ะก็เป็นคดีได้เลยนะใช่พยายามฆ่าทำไมร่างกายอาจจะเพราะอาจจะแบบแล้วเด็กอาจจะอะไรเงี้ยไม่18มันจะไม่เกิดอะไรไม่เป็นแต่มันก็มีผลอยู่นะแล้วความสัมพันธ์กับครูอ่ะถูกป่ะแล้วไอ้หน่อยทุนเทินที่จะไปเรียนต่อมหาลัยยังไงล่ะแล้วพ่อแม่จะผิดหวังไหมคือทุกอย่างที่มันแพลนไว้อ่ะมันคอลแลปส์หมดเลยนะมันไม่เหลืออะไรเลยนะทำไมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วปลายทางมันคือถ้าสมมุติว่าตัวของอาญามันคาดหวังมากๆให้อักพูดแล้วอักไม่ยอมพูดมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าอักพูดจะเกิดขึ้นเราไม่รู้จะไปเวไหนเนาะแต่รู้สึกว่าถ้าวันเราคิดถ้าไปทางเวที่อักไม่ยอมพูดอาญามันจะรู้สึกยังไงรู้สึกบางทีอาญามันก็รู้สึกตัวละครอย่างอาญาเป็นตัวละครที่มันก็บีบอะไรบางทีมากเกินไปนะรู้สึกว่าพอมันคิดว่ามันคิดนอกกรอบมันคิดหัวสมัยใหม่มันต้องการความถูกผิดไงแต่มันคือมันต้องชัดถูกผิดอะไรเงี้ยแต่มันคือบางทีก็ไปบีบคนอื่นให้ต้องเลือกถูกผิดมากเกินไปไม่หรอกเพราะตัวเขาอ่ะต้องบอกก่อนว่าเขามาในโพสิชันที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดไงเขาเหมือนเป็นคนสืบสวนสอบสวนแล้วมาให้ความรู้ว่าคนนี้ถูกหรือผิดถูกปะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้รู้สึกหรอกว่าความลำบากใจที่มันเกิดขึ้นอาจจะต้องรู้สึกยังไงและไอ้ที่ทำไปอ่ะอาจทำไปเพราะอะไรพี่ว่าอายเองไม่ได้เข้าใจ 100% นะแทนว่าไม่เข้าใจแทนว่าอายเป็นคนที่เอาอย่างพูดอย่างนะอายเป็นคนที่เหมือนจะฉลาดนะแต่อายเป็นคนที่ยึดความเป็นอุดมคติมากจนเกินไปเป็นยึดมันพอคนยึดความอุดมคติมันสำคัญจนเกินไปเหมือนกันว่าอะไรที่มันทำให้ผิดอ่ะฉันต้องทำให้มันถูกหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกมันต้องทำให้ถูกซึ่งสิ่งที่ถูกนั้นน่ะไม่ใช่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะก็จะบอกว่าสิ่งที่อายคิดว่าถูกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะต่อแต่อายพยายามจะบีบคนอื่นว่าเฮ้ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีเว้ยสิ่งนี้มันถูกเว้ยแต่จริงๆแล้วว่าอาจจะคิดไม่รอบก็ได้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้เพราะเพรสเชอร์ของอายคือเขาเข้ามาเพื่อมาจับผิดมาหาผู้ต้องหาผู้ที่ทำให้อาหรือนาเขาตายไปถูกปะนั่นจุดประสงค์แค่นั้นถูกแต่เขาไม่ได้คิดเลยว่าการกระทำที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันทำให้คนอื่นที่เขาอยู่มาก่อนเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนให้ได้รับไปถึงประเด็นที่ว่าพออายเข้ามาแบบเนี้ยรวมถึงจำเนียนอ่ะแค่ว่าเรื่องพยายามจะพุชว่าพวกนี้เรียกร้องในสิ่งที่ถูกนะหัวมาเป็นกฎหมายเลยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายอาจารย์ชาดกว่าปิดบอกว่าอ้าวแต่มันก็มีภายใต้นู่นนี่นั่นเหมือนกันกฎระเบียบเหมือนกันท่านรู้สึกว่าเรื่องอ่ะพยายามจะพุชว่าเนี่ยพวกตัวละครพวกนี้คือตัวละครที่เหมือนกับถ้าเรามองในสภาพสังคมคือก็เป็นตัวละครที่ออกมาเรียกร้องออกมานู่นนี่นั่นเนาะออกมาเรียกร้องในเสรีภาพต่างๆหรือออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆแต่ท่านรู้สึกว่าบางครั้งการเรียกร้องอ่ะมันเป็นดาบสองคมนะมันเป็นดาบสองคมสำหรับคนที่อยู่มาเดิมหรือคนที่กำลังเคยชินกับสิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วเขาไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงงั้นเวลามันเจอความเปลี่ยนแปลงอ่ะคนบางคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมันจะงั้นเวลาคนไม่ชอบจะมี2แบบคือ1คือดันพวกนี้ออกไปเล็กต่อต้านและผลักออกไปไกลคนนึงคืออยู่เฉยๆเลยไม่สนใจแล้วปิดหูก็เรื่องของเธอแล้วทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นกับอีกคนนึงคือคล้อยตามคือมันมีอยู่แค่ประมาณไม่กี่แบบเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าการที่คุณไปเรียกร้องในจุดที่มันแบบต้องการความเปลี่ยนแปลงเหมือนที่พี่แอนบอกว่ามันใช้พลังเยอะในการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงแต่มันก็ต้องมีวิธีในการที่จะเรียกร้องเหมือนเราต้องมีกลยุทธ์มี strategy นิดนึงว่าถ้ากำลังเรามีเท่านี้แล้วมีคนเท่านี้แล้วอะไรคือ right move ที่เราจะทำแล้วมันเกิด impactเพราะว่าสิ่งที่เขาทำถ้ามันไปเบียดบังในสิ่งที่คนอื่นทำอยู่มันอาจจะมีคนเดือดร้อนมากกว่าแล้วทำให้เขาแทนที่จะสนับสนุนเราอาจจะเกลียดคุณก็ได้ใช่เพราะว่าตอนที่เขาพูดเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาพูดว่าอะไรปะไม่ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดก็ได้แต่อยากให้เขารู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมาแสดงความคิดเห็นซึ่งแอมว่าอันนั้นดีนะแถมว่าถ้าจำเนียนอ่ะใส่สูตรนะแล้วออกมาเรียกร้องอ่ะแถมว่าคนอาจจะฟังกว่านะคือเข้าใจปะที่ไม่ใช่แบบว่าใส่ชุดแบบไพรเวทออกมาแล้วถือป้ายอ่ะมันทำให้ตัวเขาอ่ะมันเหมือนแบบเขาไปอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วอ่ะเขาไปอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วแต่สมมติเขายังอยู่ในกฎอยู่แต่เขาใช้สิทธิ์ในของเขาในการที่จะพูดดูสิเขาในการที่จะอธิบายเอาแฟกต์มาคุยมาให้เหตุผลกันแล้วดูซิว่าคุณจะคิดไงให้คุณเป็นคนฟังแล้วคุณตัดสินเองซึ่งคำพูดนี้คือเหมือนเปรียบมันอยู่ในระบบสภาคนที่อยู่ในสภาคือฉันก็คือเข้าอยู่ในสภาฉันก็ทำตามกฎของสภาแล้วฉันก็ใช้แฟกต์มาคุยกันว่า
สิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรที่ไม่ใช่ออกไปนอกถนนแต่สิ่งที่เหมือนกับจำนงจำนันจำเนียนทำคือเหมือนกับไปอยู่นอกถนนแล้วเรียกร้องรู้สึกว่ามันคนละเวทีอ่ะรู้สึกว่าพอมันอยู่คนละเวทีมันก็ทำให้การเรียกร้องมันดูสุดโต่งเกินไปแล้วทำให้คนที่ควรจะเข้าข้างเขาอ่ะมันก็ไม่ได้เข้าข้างเขาทั้งหมดแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับการเมืองหรืออะไรที่เราเห็นทั่วไปนั่นแหละที่รู้สึกว่าพอเราไปเบียดบังสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นอยู่ไปปิดถนนไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนคนอื่นก็จะเริ่มไม่ชอบเราแล้วคนอื่นจะเริ่มเกลียดเราแล้วเพราะฉะนั้นทำบ่อยๆเริ่มแบบเหนื่อยหน่ายแล้วเริ่มรำคาญแล้วเริ่มรู้สึกตกลงนี้คุณทำอะไรแล้วยิ่งเขาไม่เข้าใจสิ่งที่คุณเรียกร้องอ่ะเขาไม่มีเวลาไปศึกษาสิ่งที่คุณจะเรียกร้องอ่ะมันก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นว่านี่มันก็คือประเด็นหนึ่งที่เรื่องพยายามจะพูดว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะยัดอะไรเข้ามาพยายามจะแก้อะไรบางอย่างพยายามจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่มันก็มีกลุ่มคนที่เขาไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแทนที่จริงๆเนี่ยอันนี้ไม่เป็นสังคมเล็กเนาะว่ามันเลยถึงบอกว่าการเอาเรื่องพวกนี้มาอยู่ในสังคมโรงเรียนอ่ะมันดูสุดโต่งเกินไปเพราะว่าด้วยโรงเรียนอ่ะมันข้างนอกมันมีอย่างอื่นอีกไงรู้สึกว่าพอเป็นคนมันเดินเข้ามาในโรงเรียนอ่ะโอเคฉันทำตามกฎก็ได้เหมือนฉันเข้าออฟฟิศอ่ะฉันก็ทำตามกฎของบริษัทก็ได้แต่พอฉันเดินจากออฟฟิศอ่ะฉันก็มีโลกข้างนอกให้ฉันได้เป็นชีวิตส่วนตัวของฉันอยู่ไงถูกไหมฉันก็รู้สึกว่าโอเคฉันก็ไปเป็นกฎมีกฎอยู่นี้8ชั่วโมงนะออกจากโรงเรียนฉันก็ไปอีก16ชั่วโมงฉันก็ไปใช้ชีวิตอิสระเพราะรู้สึกว่ามันเลยไม่ได้เป็นเรื่องเดือดร้อนขนาดนั้นอะไรที่คนจะไม่แบบอยู่หรือว่าเราทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนเช่นตอนนั้นเขาบอกว่าเธอจะแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมาแสดงความคิดเห็นได้แต่เธอต้องไม่ส่งเสียงดังเพราะนี่คือสถานศึกษาคนอื่นต้องใช้ความเงียบในการร่ำเรียนหนังสือสมมตินะพี่ว่ามันก็เป็นจุดที่ดีนะคืออย่างน้อยพี่รู้ว่าทำพวกเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่า believe เรา value มันใช่ป่ะทำได้แต่เราอาจจะต้องวางกลยุทธ์วางแผนดีว่าเราจะ execute มันด้วยวิธีแบบไหนทำยังไงให้คนน่ะเขาเห็นด้วยแล้วไม่เดือดร้อนเขาและทำให้มัน impact กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วยิ่งเรื่องประเด็นเสื้อผ้าหรือเรื่องเสรีภาพของการแต่งตัวมันเป็นเรื่องที่คนไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นไงรู้สึกว่าทุกวันนี้คือมันเรียกร้องมันจะมีกลุ่มคนที่คิดว่าทำแบบนี้ก็โอเคทำแบบนี้ก็ไม่โอเคคนที่เก็บเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นผู้ประเด็นมันอาจจะพูดประเด็นเรื่องของที่เขาบอกว่าเขาจะติงคนนิดนึงว่าสูตรแพงเว้ยใส่สูตรทำไมวะร้อนเว้ยสิ้นเปลืองเว้ยจริงๆชุดนักเรียนมันสิ้นเปลืองนะนู่นนี่นั่นเนาะบางรัฐบาลก็บังคับให้เราใส่ชุดนักเรียนอยู่แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้มาซัพพอร์ตเรานะพ่อแม่ก็ต้องหาเงินมาใส่ชุดนักเรียนเข้าใจแต่คือบางทีมันก็เอาเหตุผลแฟกต์อย่างเงี้ยมาคุยกันที่ไม่ใช่ว่าฉันอยากใส่ไปเวทเว้ยชุดอีกจำนวนจำนันใส่100กว่าที่ไอ้สูตรที่มันใส่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบางทีมันแบบเกินไปตรงนี้แหละรู้สึกว่าเวลาเราจะเรียกร้องอะไรบางทีมันก็บางที่มันไม่จำเป็นต้องเรียกร้องด้วยซ้ำเหมือนเราอยู่ในออฟฟิศอะถ้าสมมติเราบอกว่าออฟฟิศกำลังบอกให้ทุกคนใส่เสื้อเชิ้ตใส่ผูกไทยกางเกงแล้วทุกคนฟิตแบบนี้หมดเลยแล้วอยู่ดีเราไปบอกว่าทำไมไม่ใส่ชุดไพรเวทเขารู้สึกออฟฟิศก็มึงก็ออกไปดิถ้ามึงทำตามกฎเลยไม่ได้คือมันง่ายแค่นั้นเลยกับปัญหาของโรงเรียนอย่างเงี้ยคือก็ถ้าอยู่โรงเรียนนี้ไม่ได้มันลำบากนะมันคือ choice ไงเพราะถ้าเกิดเขาตั้งมาอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่มันไม่ได้เซอร์ไพรส์มันมีตั้งแต่ต้นแล้วอยู่ๆเราเข้ามาเราจะมาขอให้เขาเปลี่ยนถ้าเราไม่ฟิตอินนั่นก็คือแปลว่าเรา make a choice ผิดเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นในสภาพแวดล้อมอื่นๆท่านถึงบอกว่าพอเรื่องนี้มันเอาการเมืองที่เป็นบริบทใหญ่มันยัดลงไปในโรงเรียนมากเกินไปมันเลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันดูไม่ค่อย realize หรือมันรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าตระหนักขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่โรงเรียนก็มีกฎของมันถ้าอยู่ไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้อยู่ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นนอกจากว่าถูกบังคับว่าพ่อแม่ต้องให้แบบเรียนที่นี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าคือถ้ามองอย่างสมมติว่าโรงเรียนอ่ะมันจะมีออปชันให้เลือกถูกปะแต่ถ้าเราเกิดมาเป็นคนของประเทศนี้แล้วเราพูดว่าเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนบอกนี่แต่พอถึงเวลาการใช้ชีวิตจริงๆไม่เป็นอย่างที่พูดอันเนี้ยพี่ว่ามันได้เห็นด้วยมันรู้สึกว่าก็ฉันไม่ได้เลือกนะฉันต้องอยู่ประเทศดีเพราะฉันเกิดมาแต่เธอบอกอย่างเธอให้ฉันทำอีกอย่างมันไม่โอเคไงไม่ได้เห็นด้วยไงแต่พอไปโรงเรียนมันเหมือนอาจจะแค่ก็เธอก็ออกไปจากตรงนี้ก็ได้ทำไม่ฟิตก็ตรงนี้ก็ไปที่อื่นอย่างยิ่งถ้าอาญามาเรียกร้องหรืออาญามากระตุ้นให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะมันยิ่งไม่ตลกนะเพราะอาญามันคือคนที่มาจากข้างนอกคุณอยู่โรงเรียนอื่นมาก็ดีอยู่แล้วอยู่ดีคุณไม่จะมาสืบเรื่องพวกนี้แต่คุณการมากระตุ้นจำนงจำเนียนให้เรียกร้องในโรงเรียนเพื่ออะไรเพราะพี่มองว่าถ้าเกิดจุดประสงค์ของเขาคือการสืบสาเหตุการตายเขาควรจะอยู่เงียบเขาควรจะอยู่เงียบแบบไม่มีตัวตนแล้วก็หาให้เจอว่าเป็นเพราะอะไรนอกจากว่ากลยุทธ์ของเขาคือการให้จำนงจำนวนมาทำพวกนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจไปทางอื่นแล้วตัวเองเอาเวลาไปสืบก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้ตัวเขาก็เป็นเป้านะถูกเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็พูดหมดว่าเบื้องหลังคืออายันเป็นคนกระตุ้นจำนงจำนวนจำเนียนถูกไหมมันกลายว่าทำให้เขาอยู่ยากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำใช่เพราะบางทีรู้สึกว่าถ้าอายันมารับกฎพวกนี้ไม่ได้แต่แกเข้ามาเองไงเพื่อจะสืบเขามีเหตุผลไงรู้สึกว่ามันเลยทำให้เรื่องตรงเนี้ยเลยแค่บอกว่าเหตุผลของการมีอยู่ของนักเรียนพวกนี้มันดูไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่เฉยๆกับบทที่มันควรจะเป็นแต่ก็พอไปมองในมุมของตัวของพอ
ตัวละครระหว่างอักกับอายันน่ะตรงนี้เข้าใจได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าไปพูดถึงบริบทว่าอายันเข้ามาเพื่อทำให้อักเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรืออักเปลี่ยนเป็นคนที่ออกนอกกรอบหรือเป็นคนที่เหมือนที่บอกโดนผีล้างสมองมากลายเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้นผ่านอะไรการอ่านวรรณกรรมผ่านความเชื่อที่อายันใส่ดูหนังได้เห็นความคิดได้ฟังทัศนคติจากคนอื่นๆอันนี้มันเข้าใจได้รู้สึกว่าเพราะคนบางคนบางทีเขาพูดประเด็นว่าคนเกิดมาบางทีเหมือนทำไมไม่เหมือนกันวะถูกไหมเพราะจริงๆคนมันเกิดมาแต่มันเรียนรู้ในสิ่งที่คนละอย่างกันมันได้เรียนอะไรที่มันแตกต่างกันมันเสพในสิ่งที่มันแตกต่างกันเขาก็มีความคิดที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าประเด็นนี้ดีรู้สึกว่าประเด็นนี้ก็คือมันก็เป็นตัวบอกหนึ่งอย่างหนึ่งว่าทำไมอักมันถึงเป็นคนแบบนี้แล้วทำไมอักมันต้องเปลี่ยนแปลงทำไมอักมันต้องเก็บว่าฉันไม่อยากเป็นเกย์นะฉันไม่อยากบอกว่าคนอื่นชอบผู้ชายเพราะว่าความคาดหวังมันเยอะมากแล้วยิ่ง EP เสร็จประเด็นครอบครัวมาเห็นเลยว่าแค่กลับมาบ้านพ่อแม่ก็แบบโอ้โหดีใจมากลูกได้เรียนโรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรามองย้อนไปกับที่จิตวิทยานะเราไม่พูดถึงเรื่องการเมืองจริงๆแล้วคนน่ะแต่ละคนมี value ที่ไม่เหมือนกันเหตุผลที่คนคนนึงทำอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับ value แล้วก็ culture ที่เขารู้สึกว่าเขา belong to หรือเขา fit in เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ value มันเปลี่ยนมูลค่าตัวตนมันเปลี่ยนใช่เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาให้คุณค่าปุ๊บมันเปลี่ยนเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดออกไปก็ได้เพราะตอนเนี้ยเรื่องพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวอายันจะทำให้อักเปลี่ยนมุมมองในการมองว่าคุณค่าของตัวเองคืออะไรคุณค่าของตัวเองอาจจะไม่ได้มาจากการต้องเป็นสถาบันนักเรียนนู่นนี่นั่นแต่มันอาจจะมาจากสิ่งอื่นที่เขาทำได้ดีกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ว่าอันนี้มันจะพาไปตรงนี้ว่าโอเคตรงนี้คือน่าสนใจว่าเส้นเรื่องอาจจะพาให้เราเรียนรู้ตัวละครอักไปทางไหนอีกเส้นเรื่องนึงที่ชอบคือเส้นเรื่องของการสืบนั่นแหละว่าตกลงอาจารย์ฎีกาเป็นอะไรแต่พี่ว่ามันแผ่วไปนิดนึงนะมันรู้สึกมันนานเหลือเกินตอนนี้มันไม่กระเตื้องไปไหนเลยอะมันแผ่วเพราะว่ามันโฟกัสกับความรักของ2 คนใช่แต่มันหลาย EP แล้วนะแต่มันยังไม่ไปไหนเลยอะมันเหมือนกับไม่มีข้อมูลเลยเพิ่มขึ้นมาเลยถูกไหมพร้อมๆกับโน้ตบุ๊กที่หายไปที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยที่เอาไปเนาะแล้วโน้ตบุ๊กดูจะสำคัญกับตัวอายันมากอะไรเงี้ยกลัวมากสุดว่าถ้าสมมติพี่เดาอาจจะเป็นแบบคันลองหรืออาจจะเป็นแบบกลับมาเป็นอักเอาไปหรือเปล่าแต่อักโกหกไม่ยอมบอกจะยิ่งเรื่องใหญ่โตไปอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกมพลิกเลยนะจะเป็นถั่วพูเพราะว่าอะไรปะถั่วพูอ่ะเป็นคน observer อ่ะคือเป็นแบบฉันเป็นคนชอบสังเกตอยู่นิ่งๆแบบไม่มีตัวตนแล้วเขาก็ไหลไปตามน้ำคือเขาเหมือนเขาอยู่เป็นแต่พี่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลึกๆอ่ะเห็นป่าวว่าตอนที่เขาอยู่ในทะเลอ่ะเขาก็แอบมองอายันนะถูกปะเหมือนเขามีความสงสัยอะไรบางอย่างเขาอาจจะไปอ่านแล้วก็ได้นะแล้วเขารู้แล้วว่าเป็นเรื่องของอายันที่ตายก็ได้นะยังไม่รู้เนี่ยฉันก็เลยไม่รู้ว่าตายยังไงแล้วก็ไม่รู้ไอ้สมุดนั้นมันมีอะไรกระโดดฆ่าตัวตายอยู่แล้วแต่แค่ไม่รู้ว่าทำไมเหตุผลที่ต้องกระโดดฆ่าตัวตายคืออะไรคือคำว่าถ้ามองเป็นเรื่องกว้างๆนะการกระโดดฆ่าตัวตายของคนคนนึงอาจจะเกิดจากความกดดันในชีวิตแล้วกระโดดฆ่าตัวตายแต่แฮมว่าตอนนี้ตัวละครอายันกำลังคิดว่าการกระโดดฆ่าตัวตายมันมีเหตุผลอื่นแต่ฉันน่ะยังแอบสงสัยถั่วพูอยู่เพราะว่าบ้านคนอื่นน่ะพ่อแม่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับการใช้ชีวิตแต่พี่รู้สึกว่าบ้านถั่วพูเนี่ยพ่อเขาอะมีผลมันดูแปลกพ่อเขาเป็นคนแปลกๆนิดนึงแต่เราไม่แน่ใจว่าพ่อเขาจริงๆเป็นคนแบบดีโพสิทีฟหรือแค่พูดจาไม่น่ารักแต่เป็นคนดีก็เนี่ยยังไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เลยแบบตรงนี้อีกนิดนึงแล้วก็แฮร์รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครเป็นฆาตกรนะที่มาสืบเนี่ยไม่มีใครเป็นฆาตกรหรือไม่มีใครฆ่าอาของเขานะแต่ว่าอาเขาก็คือกระโดดฆ่าตัวตายเองแต่อาจจะเสียใจสิ่งที่เขาเจอมันจะกลับเป็นว่าเสียใจจากเรื่องอะไรหรือได้รับความกดดันอะไรมาเสียมากกว่าแต่ถามว่าความกดดันนั้นน่ะมันไปเอาผิดกับใครไม่ได้อะเพราะว่าเขาตัดสินใจปิดชีวิตตัวเขาเองก็ได้ใช่รู้สึกว่าคนมันมีคุณค่าที่พี่บอกมันมีคุณค่าในแต่ละตัวเองถ้าสมมติคนมันไม่เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วมันหมดคุณค่าแล้วก็ไม่อยากมีชีวิตต่อใช่งั้นจริงๆแล้วว่าความผิดมันก็ไม่ได้มาจากคนอื่นหรือเปล่าเข้าใจว่าสังคมมันกดดันให้เขาต้องทำสิ่งนั้นแต่บางทีอะถ้าเขาสามารถที่จะออกจากตรงนั้นได้แล้ว move ไปตรงจุดใหม่ได้เขาอาจจะคิดได้ดีกว่าแปลว่าเขาอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้จบชีวิตแบบนี้เพราะเราเคยพูดสักเรื่องนึงมาว่าบางทีการฆ่าตัวตายอ่ะมันไม่ได้มีใครผิดนะแต่มันคือคนที่คนนึงเขาคิดดีแล้วว่าเขาจะฆ่าตัวตายใช่ทำรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูถูกว่าการฆ่าตัวตายมันผิดหรืออะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ที่อีกคนนึงที่งงคืออาจารย์ชาโดกแต่ก็ไม่ให้รู้สึกอาจารย์ชาโดกก็คืออักในอนาคตถ้าอักจะเป็นคนแบบเนี้ยฉันรู้สึกว่าเขาคือคนที่ต้องเล่นตามกฎเล่นตามเกณฑ์ฉันถืออำนาจมาแบบนี้ฉันยึดติดฉันเสพติดกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ฉันก็ต้องใช้มันแบบเต็มที่ฉันรู้สึกว่าเขาก็คือคนใหญ่สุดแค่ในโรงเรียนอ่ะมันไม่ใช่คนที่แบบไปใหญ่ข้างนอกเนาะมันเหมือนกับผู้ใหญ่ที่มีความกดดันในสังคมฉันใหญ่ข้างนอกไม่ได้ฉันใหญ่ได้แค่ในโรงเรียนนะฉันก็ต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดฉันมีอะไรที่มันยึดถือใครจะมาทำให้เส้นที่ฉันยึดถือมาตลอดของโรงเรียนไม่ได้มันเหมือนผู้คุมกฎอ่ะเพราะเอาจริงๆนะพี่รู้สึกว่าเส้นเรื่องมันหลวมตรงฝั่งที่เป็นตัวอาจารย์ชาโดกเพราะหรือเปล่าคือเหมือนเขามาโฟกัส
แต่เรื่องคู่หลักถูกไหมมันเท่ากับว่าจริงๆแล้วมันเลยลืมไปเลยว่าสุดท้ายแล้วอาจารย์ฉลกไปเจออะไรมา และเหตุที่ทำให้อายเข้ามาในโรงเรียนเนี้ยเหมือนมันหายไปนิดนึงอ่ะแต่ถ้ากลับมานั่งคิดถ้าลิงก์กลับไปหรือเป็นอาจารย์ชาดกทำอะไรวะเดี๋ยวก่อนหรือจะเป็นนักเรียนหรอก็ไม่ใช่มันคือเราไม่รู้ว่ามัน lost อ่ะคือเอาทำเปรียบเทียบกับเรื่องหนึ่ง gifted แล้วกันนะ gifted ที่ผอเนาะมีความคล้ายๆกันว่าผอทำเพื่ออะไรวะทำไมอยู่ผอดูเป็นคนแบบแต่รู้ว่าผอทำแต่ไม่รู้เพราะอะไรแต่เรื่องนั้นน่ะผอมาไม่บ่อยใช่คือผอจะมาแบบปังแต่เรื่องนี้ชาดกมาบ่อยไงเพราะมันมาบ่อยมากๆทำรู้สึกว่าคือทำไมชาดกเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไงมันทำให้อยากรู้แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบอยากรู้ไปก่อนทำไมคนเป็นแบบนี้แล้วค่อยไปเฉลยว่าตอนหลังอาจารย์ชาดกอาจจะมีเหตุผลของเขาว่าก็ได้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้อาจจะไม่ใช่เขาที่เป็นเหตุผลซึ่งก็หรือก็ไม่รู้เนี่ยฉันรอดูอยู่หรือจริงๆอาจจะไม่ใช่อาจารย์ชาดกที่เป็นต้นเหตุอาจารย์ดีกาตายก็ได้แต่อาจารย์ชาดกคือคนคุมกฎทั่วไปปกติถ้าสมมติอาจารย์ชาดกอาจจะแค่เหมือนกับคนนึงที่แบบในสังคมเราที่เป็นคนที่แบบยึดถือกฎเกณฑ์เป็นที่ตั้งห้ามเปลี่ยนแปลงยากก็เป็นตัวแทนของคนแบบนั้นก็ได้แค่นั้นเองสุดท้ายวาลีเป็นคนฆ่าอาจารย์ดีกาไม่รู้เลยอ่ะด้วยประโยชน์ที่ว่าพ่อแม่เธอสั่งสอนอาจารย์หายไปนานมากเลยนะสวัสดีหายไปนานจนลืมไปแล้วอ่ะแล้วก็โฟกัสกับความรักของสองคนเพราะว่าตอนนี้จริงๆตัวละครรักกันแล้วแหละแต่แค่มันแบบทั้งคันลองและโสบหูรวมถึงตัวของอายันและอักนะแต่แค่มันยังไม่มีเวลาให้แบบเข้ามาเปิดเผยในสิ่งนั้นแต่อย่างน้อยคือมันก็มีพื้นที่ให้แต่ละคนเป็นไหลให้พักพิงเพราะเหมือนกับว่าฉันซบไหล่เธอได้รอบนี้ฉันก็ซบไหล่เธอได้เช่นกันฉันเป็นพื้นที่ให้เธอถ้าฉันไม่โทรปูนะเข้ามาขนาดฉันล็อกคอเลยอ่ะฉันไม่ให้ไปเลยอ่ะเพื่อนอยู่ไม่เป็นไรเพื่อนอยู่แล้วก็แบบละเมอเบลอแบบว่าแล้วน้าโมพี่ว่าไงพี่ว่าเขาเป็นตัวกลไกที่ทำให้อักอ่ะกลับไปทำเรื่องไอ้พวกแบบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพอมันต้องมีคนบอกว่าอาถรรพ์ก็ดีนี่ถูกไหมแทนว่าน้าโมจะเป็นคนที่แอมกำลังคิดอย่างนี้นะวันที่อักเปลี่ยนแปลงความคิดไปเรียบร้อยแล้วน้าโมจะเป็นคนที่ฉันจะมาเสียบแทนเหมือนฉันที่จะเป็นไอ้สวัสดิ์นักเรียนอยู่แล้วว่าถ้าสมมติแกทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปอาสาครับอาจารย์ทำเองครับว่าผมจะทำให้ผมจะเป็นคนช่วยเห็นว่าน้าโมจะเป็นคนแบบนั้นรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเหลืออีกกี่ตอน5 ตอน12 ตอนครับที่ผ่านมา7 ตอนละรอดูครับผมก็เรื่องราวทั้งหมดนะฮะว่าเรื่องน่าจะเป็นยังไง EP หน้าก็EP หน้าจะกลับเป็นเรื่องของการสืบสวนแล้วเริ่มจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วเริ่มจะแบบว่านู่นนี่นั่นแล้วโอเควันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย